สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะเชื่อว่าภาพคนใส่ผ้าปิดปาก N95 แบบนี้น่าจะเป็นภาพที่คุ้นเคยของใครหลายๆคนในช่วงนี้นะคะเพราะว่าปัญหาฝุ่นควันหมอกควันหรือว่าอะไรสักอย่างที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ใช่ไหมคะแต่เราจะใส่ผ้าปิดปากเล่าทั้งคลิปนี้จริงๆหรอคือไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็หายใจไม่ออกแล้วนะตอนนี้จริงๆอยู่ในอาคารดังนั้นถอดได้ถอดเถอะโอเคชีวิตดีขึ้นเยอะนะคะจากปัญหาฝุ่นควันหมอกควันอะไรต่างๆที่เรากำลังเจอกันอยู่เนี่ยจะบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลกนะคะที่เกิดฝุ่นควันหมอกควันอะไรแบบนี้เราน่าจะเคยได้ยินกันว่าที่ปักกิ่งก็มีปัญหานี่ที่เซี่ยงไฮ้ก็มีปัญหานี่ที่เกาหลีก็มีที่ญี่ปุ่นก็มีแต่รู้ไหมคะมันมีปัญหาฝุ่นควันหมอกควันอะไรต่างๆเนี่ยครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกที่รุนแรงมากๆและรุนแรงถึงขนาดที่ว่ามีคนตายถึง 12,000 คนจากปัญหาฝุ่นควันหมอกควันเนี่ยแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะอยากรู้กันไหมคะว่าปัญหาหมอกควันฝุ่นควันอะไรครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไงและเกิดจากอะไรค่ะถ้าอยากรู้กันแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามวิวครบในทุกช่องทางค่ะกดติดตามใน YouTube แล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างด้วยนะคะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่วิวอัพคลิปวิดีโอใหม่ๆค่ะส่วนใครตามทาง Facebook อย่าลืม See First นะคะโอเคถ้าพร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะปัญหาฝุ่นควันหมอกควันอะไรต่างๆที่วิวพูดถึงเนี่ยนะคะครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยเกิดขึ้นที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะเราเรียกเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะว่า The Great Smog of London นะคำว่า smog เป็นศัพท์ที่จริงๆใช้บรรยายสถานการณ์นั้นได้ดีที่สุดเลยนะคะเพราะเกิดจากการรวมกันระหว่าง2คำด้วยกันค่ะคำแรกคือคำว่า smoke ซึ่งแปลว่าควันไฟอะไรทำนองนี้ใช่ไหมและคำที่2คือคำว่า fog ซึ่งแปลว่าหมอกนั่นเองรวมกันก็คือเป็นคำประมาณว่าหมอกควันทำนองนี้ค่ะไม่ต้องเถียงกันแล้วเนอะว่าสุดท้ายจะเป็นแบบหมอกจางๆหรือว่าควันคล้ายกันจนบางทีไม่อยากรู้เพราะว่ามันรวมกันเป็นคำเดียวอยู่ในคำว่า smog นี้แล้วค่ะซึ่งเหตุการณ์ The Great Smog of London เนี่ยนะคะจะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ฆ่าคนไปประมาณแบบ 12,000 คนเลยทีเดียวนะคะจากเหตุการณ์ครั้งนี้ในครั้งเดียวเลยโดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมของปี 1952 ค่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าความเป็นมามันเกิดอะไรยังไงขึ้นกว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นแบบ The Great Smog of London ที่แบบฆ่าคนไปเยอะขนาดนั้นนะคะเหตุการณ์จริงๆในกรุงลอนดอนค่ะก่อนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนานแสนนานจะบอกว่าลอนดอนเป็นเมืองที่แบบมีหมอกควันอยู่แล้วถ้าใครนึกภาพจำในกรุงลอนดอนนะคะไม่นึกถึง Big Ben ไม่นึกถึง The Eye of London ก็จะนึกภาพเป็นเมืองเก่าๆคลาสสิกแล้วมีหมอกควันนึกออกใช่ปะซึ่งจริงๆแล้วค่ะนี่คือสภาพปกติของกรุงลอนดอนในช่วงที่แบบอากาศหนาวลอนดอนเป็นเมืองที่มีหมอกค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าหมอกเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกเพราะหมอกคืออะไรหมอกนี่คือเหมือนเมฆเป๊ะเลยแต่ว่าเป็นเมฆที่ลอยต่ำลงมาอยู่ในระดับพวกเราเพราะว่าเมฆเนี่ยปกติมันต้องอยู่สูงขึ้นไปแบบในชั้นบรรยากาศอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะทีเนี้ยหมอกธรรมดาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกหมอกมันก็แค่อาจจะทำให้ทัศนวิสัยแย่ลงนิดนึงจอดเครื่องบินยากมองข้างหน้าไม่เห็นอะไรไม่เห็นแต่มันก็แบบเย็นสบายชุ่มฉ่ำใช่ไหมล่ะทีนี้ปัญหามันคืออะไรคะปัญหามันคือหมอกเนี่ยบางครั้งมันทำตัวเป็นเหมือนฟองน้ำค่ะด้วยความที่มันเป็นเมฆมันเป็นแค่กลุ่มก้อนไอน้ำเนี่ยดังนั้นเวลามีอะไรอยู่ในอากาศไอ้พวกหมอกพวกอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าไปจับเหมือนกับฟองน้ำซับของทุกอย่างนี้เอาไว้ภายในหมอกค่ะดังนั้นเมื่อมันมีฝุ่นควันพิษอะไรต่างๆในอากาศแล้วไปเจอกับหมอกมันก็เลยทำให้หมอกเนี่ยทำหน้าที่ไปซับฝุ่นซับควันพิษแล้วก็จับทุกอย่างในอากาศเอาไว้ค่ะแต่อย่างไรก็ดีแม้ว่าลอนดอนจะเป็นประเทศที่มีฝุ่นควันนิดหน่อยก็จับกันไว้นิดๆหน่อยๆไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะจนกระทั่งมีเหตุการณ์นึงค่ะซึ่งทำให้แบบปัญหาฝุ่นพิษควันพิษในลอนดอนเนี่ยเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆหลายๆคนเวลานึกถึงลอนดอนนะคะอีกฉากนึงที่ทุกคนจะนึกถึงคือถ้าใครอยากรู้ว่าบ้านเป็นบ้านสไตล์อังกฤษไหมนะรับรองถ้าใครคุ้นเคยเนี่ยมองปราดเดียวรู้ทันทีเลยว่าบ้านไหนเป็นบ้านสไตล์อังกฤษสังเกตได้ว่าเวลาไปมองบ้านประเทศอื่นเนี่ยปล่องไฟมันจะมีแบบเล็กๆน้อยๆมีแค่แบบ1ปล่องต่อ1บ้านบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าไปดูบ้านสไตล์อังกฤษลักษณะนี่ชัดเจนมากว่าทุกบ้านจะมีปล่องไฟแล้วเป็นปล่องไฟที่แบบเหมือนต่อมาจากแต่ละห้องเลยไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมแต่ว่าในภาพจำของวิวจะรู้สึกว่าคนอังกฤษเนี่ยผูกพันกับปล่องไฟมากคือทุกคนดูแบบว่าใช้เตาผิงกันเป็นปกติเลยประมาณนั้นนะคะซึ่งปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าในสมัยแรกๆนึกสภาพเตาผิงเวลาจะผิงไฟเขาใช้อะไรจุดไฟใช้ไม้ใช่ไหมคะนึกภาพแบบว่านิทานอังกฤษเนี่ยจะต้องมีแบบคนตัดฟืนเอาฟืนมาแล้วก็มาจุดในเตาผิงประมาณนั้นปัญหามันเกิดขึ้นตอนที่คนเริ่มรู้ว่าเฮ้ยจุดไฟจากฟืนแป๊บเดียวเดี๋ยวฟืนก็หมดละแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ถ้าจุดไฟแล้วเนี่ยให้พลังงานได้เยอะมากแล้วมันก็อุ่นยาวนานมากไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆสิ่งนั้นนะคะก็คือถ่านหินนั่นเองปัญหาเริ่มเกิดขึ้นตอนที่ชาวลอนดอนเริ่มรู้จัก
ถ่านหินค่ะเริ่มรู้ว่าถ้าเราใช้ถ่านหินเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงที่เอาไว้เผาไหม้ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ได้ความอบอุ่นที่ยาวนานกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าการใช้ไม้นะทีนี้ปัญหามันคืออะไรคะปัญหามันคือถ่านหินน่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดจากแบบการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์ในแบบดึกดำบรรพ์เหมือนอารมณ์พวกน้ำมันอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมทีเนี้ยถ่านหินมันก็มีหลายเกรดซึ่งไอ้พวกเกรดที่แบบแพงๆเผาไหม้ไปแล้วหมดสิ้นอะไรเงี้ยมันก็แพงนึกออกใช่ไหมมันคงไม่มีใครนำมาใช้ในครัวเรือนดังนั้นถ่านหินประเภทที่เขานำมาใช้ในครัวเรือนเนี่ยมันก็เลยเป็นประเภทแบบถูกๆแล้วก็ปล่อยสารพิษเยอะๆซึ่งสารที่ปล่อยออกมาจากถ่านหินพวกนี้เนี่ยนะคะมีอันตรายต่อร่างกายเรามากๆเลยค่ะโดยเฉพาะ2ตัวด้วยกันเข้าสู่ห้องเรียนเคมีค่ะตัวแรกนะคะก็คือสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั่นเอง SO2 หลายๆคนที่เคยเรียนวิชาเคมีนะคะน่าจะรู้จัก SO2 กันดีว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตัวนี้เมื่อไปจับกับน้ำหรือว่าH2O เนี่ยนะคะมันจะผสมรวมกัน mix กันออกมาแล้วเกิดเป็นสารชนิดหนึ่งค่ะนั่นก็คือ H2SO4 กรดซัลฟิลิกนั่นเองค่ะหรือว่าที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากรดกัมมันถันนึกสภาพว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยเป็นสารที่ลอยในอากาศใช่ไหมลอยไปจากการเผาไหม้ถ่านหินเมื่อเราหายใจเอาสารตัวนี้เข้าไปฟึบในร่างกายเรามีน้ำมันไปผสมกันในร่างกายเราทำปฏิกิริยากันปึ้งแล้วเกิดเป็นกรดอยู่ในร่างกายเราเฮ้ยอันนี้เรื่องซีเรียสใช่ไหมนึกออกปะซึ่งหลายๆคนที่เคยแบบทดลองวิทยาศาสตร์ตอนมัธยมน่าจะรู้นะว่ากรดซัลฟิลิกเป็นกรดที่รุนแรงพอสมควรนะก็สามารถกัดนู่นกัดนี่ได้แล้วถ้ามันกัดของข้างนอกได้แล้วมันเข้าไปอยู่ในร่างกายเราพวกอวัยวะภายในเราจะไม่โดนกัดหรอซึ่งแบบระบบทางเดินหายใจอะไรก็เป็นระบบที่แบบค่อนข้างเซนซิทีฟนึกออกใช่ไหมคะส่วนสารอีกตัวนึงค่ะที่ปล่อยออกมาพร้อมๆกับสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั่นก็คือสารคาร์บอนมอนอกไซด์นั่นเองตัวนี้คุ้นเคยชื่อกันดีเกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะคะซึ่งคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยนะคะมีผลต่อร่างกายเรายังไงคือมันจะไปจับกับฮีโมโกลบินในเลือดแล้วพอจับกันออกมาปุ๊บมันจะไปกระทบต่อการแบบทำงานของออกซิเจนในร่างเราเหมือนแบบว่าเราจะไม่ได้รับออกซิเจนเท่าที่เราควรจะได้รับดังนั้นนะคะสาร2ตัวนี้เป็นสารที่แบบอันตรายมากและทั้งคู่ปล่อยออกมาจากถ่านหินและเป็นถ่านหินที่จุดให้ความอบอุ่นกันในบ้านเรียกได้ว่าแบบโอ้โหเต็มที่เลยนะจ๊ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวลอนดอนในยุคนั้นไม่แน่ใจว่าไม่รู้หรือว่ามันถูกหรือว่าอะไรก็ตามเขาก็ยังคงใช้ถ่านหินกันมาเรื่อยๆจุดกันมาเรื่อยๆให้ความอบอุ่นกันมาเรื่อยๆเพราะมันถูกกว่าถ่านไม้แบบหลายเท่าเลยนะคะจากการใช้ถ่านหินในครัวเรือนกันเนี่ยนะคะนึกสภาพทุกบ้านจุดเตาผิงของตัวเองจุดปล่อยควันออกมาทางปล่องไฟปล่อยออกมาเมื่อสารพิษพวกนี้ลอยไปในอากาศไปจับกับหมอกของกรุงลอนดอนที่แบบลอยต่ำอยู่แล้วมันก็เลยทำให้แบบว่าเกิดหมอกควันขึ้นกันเป็นประจำเลยค่ะเรียกได้ว่าลอนดอนในยุคสมัยนั้นอากาศไม่ดีเลยนะแล้วก็ทำให้เกิดคนตายกันแบบเป็นประจำเป็นแบบหลักพันคนแทบทุกปีโดยเฉพาะในฤดูหนาวเพราะว่าในฤดูหนาวคนจะจุดไอ้ถ่านหินตัวนี้เยอะเป็นพิเศษก็หนาวไงหนาวก็ผิงไฟนึกออกใช่ไหมคะแต่ว่าปัญหาก็ยังไม่ได้หนักหนาอะไรเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์ประจำปีกันไปคือลอนดอนในยุคนั้นเรียกได้ว่าเหม็นทั้งเมืองนะคะก็จะเป็นยุคที่แบบว่าเละๆนิดนึงแต่ปัญหามันเริ่มมาหนักขึ้นเรื่อยๆในช่วงปี 1700 กว่าๆค่ะเพราะว่าตอนนั้นเกิดเหตุการณ์สำคัญหนึ่งในประวัติศาสตร์นั่นก็คือเหตุการณ์ปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองหลายๆคนน่าจะเคยได้เรียนเรื่องการปฏิวัติอุตสาหกรรมกันแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยววิวจะมาเล่าให้ฟังค่ะหลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะนึกสภาพว่าอยู่ดีๆก็มีโรงงานอุตสาหกรรมผุดขึ้นมาในอังกฤษเต็มไปหมดเลยผุดขึ้นมาในแบบทุกส่วนของประเทศเลยนะคะผุดขึ้นมาปุ๊บแต่เดิมการเผาไหม้ถ่านหินเกิดขึ้นแค่ในครัวเรือนใช่ไหมตอนนี้เกิดโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาแล้วแปลว่าในโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องใช้เชื้อเพลิงเหมือนกันเพื่อดำเนินการผลิตอะไรต่างๆดังนั้นถ่านหินก็โดนใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมด้วยและในโรงงานอุตสาหกรรมแน่นอนว่าใช้หนักกว่าในครัวเรือนหลายเท่าเลยทีเดียวนะคะดังนั้นปล่อยควันออกมาเยอะๆๆๆประกอบกับช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเริ่มมีอะไรเข้ามานั่นก็คือรถยนต์นั่นเองและรถยนต์ในสมัยนั้นนะคะคือรถยนต์เครื่องดีเซลซึ่งแบบมันก็ไม่ได้เผาไหม้สมบูรณ์อะไรขนาดนั้นดังนั้นควันจากครัวเรือนควันจากโรงงานอุตสาหกรรมควันจากรถยนต์ดีเซลเรียกได้ว่าตอนนั้นลอนดอนนี่แบบเละทั้งเมืองเลยค่ะทำให้เกิดปัญหาหมอกควันอันเนี้ยบ่อยขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดคำศัพท์คำว่า smoke ที่วิวเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะคือแต่เดิมเนี่ยเขาไม่มีคำนี้กันหรอกเขามีแค่คำว่า fog กับ smoke ช่วงนั้นมันแบบเกิดบ่อยจนมีคนคิดศัพท์ขึ้นมาได้เลยว่าแบบเอามารวมกันดีกว่ากลายเป็นคำว่า smoke เราจะได้มีสิ่งที่เรียกไอหมอกควันดำๆเนี่ยสักทีหนึ่งนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเหตุการณ์ก็ยังไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นไม่รุนแรงขนาดนั้นแปลว่ามีคนตายหลักพันนะแต่ว่าเหตุการณ์มันมารุนแรงจริงๆเป็น The Great Smog of London เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมปี 1952 เพราะว่าเกิด perfect condition ขึ้น perfect condition คือเหมือนแบบว่ามีเงื่อนไขต่างๆสมบูรณ์แบบเรียกได้ว่าวันซวยสมบูรณ์แบบ bad day ว่างั้นเถอะค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจาก1ช่วงนั้นเป็นเดือนธันวา
าคมเดือนธันวาคมที่ลอนดอนเป็นเดือนที่อากาศหนาวมากหิมะลงอะไรลงใช่ไหมคนหนาวเป็นพิเศษทำอะไรจุดไฟผิงทำให้แต่ละบ้านเรือนเนี่ยปล่อยควันออกมาเยอะๆๆๆๆเหตุการณ์ที่2ที่เกิดขึ้นค่ะคือความกดอากาศรอบลอนดอนเนี่ยเกิดเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทำให้เกิดปรากฏการณ์นะคะที่เขาเรียกว่าแอนตี้ไซโคลนเคยได้ยินคำว่าไซโคลนกันใช่ไหมไซโคลนคือแบบลมพายุอะไรอย่างนี้พอใส่แอนตี้เข้าไปคือแปลว่าเกิดเหตุการณ์ตรงข้ามค่ะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ทั้งกรุงลอนดอนอ่ะไม่มีลมคือเหมือนแบบลมมันสงบเงียบกริบเลยดังนั้นเวลาใครปล่อยควันอะไรออกมาแต่เดิมนึกสภาพมีควันลอยมาฟิวเจอลมพัดปุ๊บไปควันมันก็กระจายปุ๊บอาจจะมีควันเหลืออยู่นิดหน่อยแต่มันก็กระจายไปตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างทีนี้ตอนนี้มันเกิดแอนตี้ไซโคลนดังนั้นปล่อยควันออกมาเท่าไหร่มันก็คายตรงนั้นนะคะไม่ขยับไปไหนเลยจากเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้นะคะเมื่อผสมรวมกันเข้าไปบ้านเรือนปล่อยควันเยอะขึ้นโรงงานอุตสาหกรรมก็ไม่ได้หยุดผลิตรถก็ยังวิ่งอยู่ลมก็ไม่มีเรียกได้ว่า perfect condition จริงๆนะคะดังนั้นในวันที่4ธันวาคมปี1952ค่ะอยู่ดีๆไอหมอกควันที่แบบเกิดขึ้นทุกปีมันก็เกิดขึ้นเหมือนปกติเลยแต่มันเกิดขึ้นหนาแน่นกว่าปกติแบบหลายเท่าเลยนะคะหนาแน่นชนิดที่เขาเรียกแบบชื่อเล่นของเหตุการณ์นี้นอกจาก The Great Smog of London เนี่ยบางคนนะคะก็เรียกชื่อเล่นของเหตุการณ์นี้ว่า P Super ค่ะไม่ได้หมายถึงซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าแบบซูเปอร์แบบเยอะหรืออะไรนะซุปแบบซุปเลยอะถ้วยซุปคือถ้าใครเคยกินอาหารแบบ British แท้นะมันจะมีซุปชนิดนึงเรียกว่าซุปถั่วอย่าไปนึกถึงซุปถั่วแบบอิตาเลียนหรือฝรั่งเศสอะไรที่แบบเนียนๆสวยๆสีเขียวๆนะคะซุปถั่วลอนดอนอะมันจะแบบเละๆเหลืองๆนิดนึงแบบคือส่วนตัวไม่ค่อยชอบนะเพราะว่ารสชาติอาจจะไม่ค่อยคุ้นปากคนไทยเท่าไหร่นะคะทำไมเขาถึงเอามาเปรียบเทียบกับซุปถั่วเพราะว่าในอากาศค่ะฝุ่นและควันเนี่ยมันหนาแน่นถึงขนาดที่แบบคนเริ่มเห็นว่ามันเป็นสีเหลืองอะคือสีเหลืองเหมือนในซุปถั่วเลยเพราะว่าแบบเห็นสีเหลืองจากสารกัมมันถันนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าฝุ่นควันเนี่ยก็ค่อยหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆจากตอนแรกก็เริ่มมีฝุ่นเริ่มมีควันเริ่มแบบมองข้างหน้าไม่เห็น100 เมตรจนในที่สุดนะคะเหตุการณ์มันหนักถึงขนาดที่ไอฝุ่นควันหมอกควันอันเนี้ยมันหนาแน่นแล้วก็ลอยต่ำจนเรียกได้ว่าโอ้โหอาการหนักมากอะนึกสภาพยืนอยู่ตรงนี้แล้วฝุ่นมันเยอะจนไม่เห็นเท้านี่แปลว่าฝุ่นมันต้องเยอะขนาดไหนแล้วเราแบบหายใจเอาอะไรเข้าไปในปอดอะนึกออกปะถ้าเราไปดูภาพในสมัยนั้นกันนะคะจะเห็นว่าแบบเห็นป่ะฝุ่นควันมันแบบโหดมากเลยนะคะเรียกได้ว่าแทบมองอะไรไม่เห็นเลยนะแบบทัศนวิสัยแย่มากคืออย่างแบบว่าที่อังกฤษดังเรื่องฟุตบอลใช่ไหมคะเล่นฟุตบอลอยู่อย่างเงี้ยโกก็แบบหาลูกบอลไม่เจอถึงขั้นที่ต้องแบบยกเลิกแมตช์อะไรเลยก็มีแล้วก็พวกโรงละครอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องยกเลิกการเล่นเพราะว่าฝุ่นควันมันไม่ได้อยู่แค่นอกอาคารมันเข้าไปถึงในอาคารด้วยนะคะคือถ้าหลายๆคนที่เคยไปอังกฤษก็น่าจะรู้นะว่าเขาไม่ค่อยแบบว่ามีอาคารติดแอร์หรืออะไรเท่าไหร่ยิ่งในยุคนั้นไม่มีหรอกนะคะคือใช้อากาศแบบธรรมชาติโฟลว์เข้าไปตลอดเลยเพราะว่าด้วยความที่เป็นเมืองหนาวดังนั้นฝุ่นควันอะไรเข้าไปในอาคารหมดเลยค่ะเรียกได้ว่าพวกละครเวสต์เอนด์ต่างๆก็ไม่รู้จะเล่นไปทำไมเพราะว่าเล่นไปฝุ่นควันมันก็ทำให้ถึงขนาดที่ว่าผู้ชมไม่สามารถมองเห็นภาพบนเวทีได้นะคะส่วนตามถนนหนทางเนี่ยอุบัติเหตุเยอะมากจริงๆนะพวกรถใต้ดินอะไรต้องยกเลิกการวิ่งหมดเลยส่วนบนถนนนี่ก็วินาศสันตโลมากตำรวจถึงขั้นต้องแบบจุดไฟแล้วก็เอาไฟมาโบกไปโบกมาเพื่อให้สัญญาณจราจรนะคะเพราะว่ารถมันไม่สามารถเห็นไฟหน้าของรถคันหน้าได้นะคะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่แย่จริงๆค่ะของชาวลอนดอนซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะก็ไม่ได้ดำเนินอยู่แค่วันเดียวนะแต่ว่าดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะเป็นระยะเวลาถึง5 วันเลยทีเดียวซึ่งแน่นอนว่าระหว่าง5 วันนี้เหตุการณ์มันก็หนักขึ้นเรื่อยๆคือวันแรกคนยังร่างกายแข็งแรงอยู่ใช่ปะก็ยังพอทนได้พอวันที่2เริ่มแบบทนไม่ได้เริ่มนู่นเริ่มนี่ก็มีคนแบบป่วยและตายเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าหลอดลมอักเสบเป็นมีปัญหาด้านทางเดินหายใจรวมไปถึงปัญหาที่แบบอาจจะไม่ใช่ปัญหาทางตรงเกิดจากอุบัติเหตุเช่นแบบขับรถไปก็แบบว่ามีการเฉี่ยวชนกันก็มองเท้าตัวเองยังไม่เห็นนะนึกสภาพขับรถจะไปมองเห็นกันได้ยังไงนะคะดังนั้นตลอด5 วันนี้มีคนตายไปเยอะมากๆเรียกได้ว่าตายในแบบทันทีเนี่ยประมาณ 4,000 คนเลยทีเดียวนะคะนึกสภาพ5 วันแค่หมอกคนตายไป 4,000 คนนะแล้วก็ยังไม่นับที่แบบหลังจากเหตุการณ์นี้คนค่อยๆทยอยตายกันไปเพราะว่าป่วยเป็นแบบโรคทางเดินหายใจต่างๆอีกประมาณ 8,000 คนนะคะเรียกได้ว่ามีคนตายเพราะไอ้หมอกควันเนี่ยประมาณ 12,000 คนเลยทีเดียวนี่ยังไม่นับคนที่ป่วยนะที่แบบว่าป่วยจากเหตุการณ์พวกนี้แต่ไม่ถึงตายอีกประมาณเป็น100,000 คนเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่ากระทบต่อแบบชีวิตคนเยอะมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าถ้าเราเอาคนลอนดอนในยุคนั้นเนี่ยมาเรียงกันทั้งหมดเนี่ยนะทุก 1,000 คนจะมีคนตาย1 คนจากเหตุการณ์นี้ค่ะ1 ใน 1,000เยอะนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะเป็นเราที่ตายนึกออกใช่ปะและถ้าเกิดใครได้ดูซีรีส์ The Crown นะคะขอยกอีกรอบหลายๆคนน่าจะรู้ว่าติดจริงๆนะจ๊ะมันจะมี EP นึงรู้สึกจะชื่อ Act of God ถ้าใครจำได้นะคะว่ามันมีพูดถึงเหตุการณ์
The Great Smog of London รอบนี้ด้วยที่แบบว่ามีฝุ่นควันเยอะแยะมากมายแล้วในเรื่องเขาก็ไปพูดถึงวินสตันเชอร์ชิลที่แบบตอนแรกก็ไม่แคร์เหตุการณ์นี้แต่ว่าสุดท้ายเกิดกับคนใกล้ตัวก็เลยหันมาแคร์เหตุการณ์นี้อย่างไรก็ดีค่ะบันทึกตามประวัติศาสตร์ไม่ได้ระบุไว้นะคะว่าเหตุการณ์ใน The Crown เนี่ยจริงหรือไม่จริงนะเชอร์ชิลจะสนใจหรือไม่สนใจอันนี้ไม่ได้บันทึกไว้เพราะว่าช่วงนั้นอะพวกหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆก็ไม่มีใครมาสนใจเชอร์ชิลหรอกทุกคนก็ลงแต่แบบเตือนภัยว่าปัญหาจากหมอกเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้เกิดอะไรเกิดนู่นเกิดนี่ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากเหตุการณ์นี้รุนแรงอยู่เป็นเวลาทั้งหมด5 วันด้วยกันค่ะวันที่9 ธันวาคมนะคะเหตุการณ์ก็ค่อยๆคลี่คลายลงค่ะเพราะว่าเริ่มมีลมมีอะไรเข้ามาทำให้หมอกควันค่อยๆกระจายตัวออกไปแล้วก็เรื่องราวก็จบลงทั้งหมดค่ะหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะรัฐบาลอังกฤษก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะผ่านไปทั้งหมด4 ปีด้วยกันก็เริ่มมีกฎหมายอะไรออกมาเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับ Clean Air Act นั่นเองค่ะก็คือจะหันมาดูแลแบบว่าอากาศในกรุงลอนดอนคือรัฐบาลอังกฤษบอกว่าเราจะหันมาดูแลอากาศในกรุงลอนดอนอากาศในประเทศอังกฤษให้มันดีขึ้นแล้วเราจะไม่ลงไปอยู่จุดนั้นแล้วก็เริ่มมีการออกกฎต่างๆนะคะว่าแบบครัวเรือนห้ามใช้เชื้อเพลิงอันนั้นตรงนั้นต้องทำอย่างนี้ตรงนี้ก็ต้องทำอย่างนั้นทำให้มลภาวะทางอากาศในกรุงลอนดอนหลังจากนั้นเนี่ยเบาบางลงค่ะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าลอนดอนจะอากาศดีนะทุกวันนี้ลอนดอนก็ยังเป็นหนึ่งในเมืองที่อากาศแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นค่ะอย่างไรก็ดีนะคะจากเหตุการณ์ The Great Smog of London ในครั้งนี้นอกจากจะทำให้รัฐบาลของอังกฤษเนี่ยเริ่มหันมาสนใจเรื่องมลภาวะประชาชนอังกฤษหันมาสนใจเรื่องมลภาวะทางอากาศแล้วเริ่มรู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องที่ซีเรียสน่าดูแล้วเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้ก็ยังทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเริ่มหันมาสนใจเกี่ยวกับมลภาวะทางอากาศเช่นเดียวกันค่ะคือปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะที่ในลอนดอนนะคะมันเกิดขึ้นทั่วโลกจริงๆเพราะว่าเรื่องปฏิวัติอุตสาหกรรมอะไรต่างๆแล้วก็เรื่องเชื้อเพลิงเช่นในนิวยอร์กนะคะช่วงปี 1960 กว่าๆเนี่ยก็โดนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้โดนเป็นแบบครั้งเดียวยิ่งใหญ่เท่าแบบ The Great Smog of London โดนเป็นระยะนะคะซึ่งไอ้สม็อกในนิวยอร์กเนี่ยนะกระทบคนเยอะถึงแบบ16 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในเวลาใกล้เคียงกันไม่ใช่แค่ในนิวยอร์กในบอสตันก็มีในบอสตันนี่โหดร้ายถึงขั้นที่แบบฝนตกลงมาเป็นแบบสีดำอ่ะคือฝนเป็นฝนฝุ่นนะคะเป็นฝนที่แบบปนกับฝุ่นควันต่างๆแล้วตกลงมานะคะเรียกได้ว่าหลังจากเหตุการณ์เนี่ยทุกคนก็เลยหันมาสนใจเรื่องมลภาวะทางอากาศกันมากขึ้นแล้วก็หันมาช่วยกันออกกฎหมายต่างๆควบคุมพวกแบบเรื่องมลภาวะอากาศในโลกค่ะ เป็นไงกันบ้างคะแหมประเทศไทยเราก็เจอกันหนักหน่วงเหมือนกันเนาะแต่อาจจะไม่ได้หนักหน่วงเท่าที่ลอนดอนในปีนั้นอย่างไรก็ดีก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราเริ่มหันมาสนใจเรื่องมลภาวะทางอากาศในประเทศไทยกันได้แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลิปวิดีโอก็ค่อนข้างยาวพอสมควรแล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ไปเตือนเพื่อนๆนะคะว่าเรื่องมลภาวะทางอากาศเป็นเรื่องที่ซีเรียสจริงๆค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆเรื่องการป้องกันตัวเองอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่เราควรจะให้ความรู้กันค่อนข้างมากเนอะไม่ใช่แค่เรื่องแบบใส่หน้ากากอนามัยกันฝุ่นควันหรืออะไรนะคะแต่รวมไปถึงพวกแบบว่าการใส่หน้ากากอนามัยกันพวกโรคระบาดต่างๆด้วยเหมือนกันนะคือหลายๆคนชอบคิดว่าแบบเวลาใส่หน้ากากอนามัยเดินในที่สาธารณะจะโดนมองว่าแปลกไหมอะไรไหมจริงๆเราควรจะเลิกความคิดนี้ไปได้แล้วก็หันมาสนใจสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะรวมไปถึงสุขภาพส่วนรวมด้วยเนาะคือถ้ามันมีฝุ่นควันก็ใส่เถอะค่ะหน้ากากอะไรที่มันกันได้ไม่ว่าจะเป็นแบบ PM 2.5 หรืออะไรที่แบบว่าที่มันเหมาะสมกับสภาพอากาศนั้นๆก็ใส่ไปเถอะไม่ต้องกลัวคนมองหรอกหรือถ้าตอนนี้ไม่ได้มีฝุ่นควันแล้วไม่ได้มีอะไรแล้วแต่เราไปอยู่ในที่ที่คนแออัดแล้วรู้สึกว่าแบบเต็มไปด้วยคนที่ไม่สบายแล้วร่างกายเราอ่อนแออยู่อะไรเงี้ยใส่หน้ากากกันไว้เถอะอย่างน้อยก็ป้องกันตัวเองไม่ให้เราป่วยนะคะคือแค่โดนคนมองนาทีเดียวแล้วก็ตัดสินว่าแบบไอ้นี่ใส่แมสแปลกอะไรเงี้ยเทียบกับสุขภาพร่างกายเราในระยะยาวอะรู้สึกว่าสุขภาพร่างกายเราแบบสำคัญกว่าเยอะนะคะที่สำคัญใครที่ป่วยนะคะเป็นหวัดไออะไรอย่างเงี้ยเราควรจะเห็นแก่ส่วนรวมเนอะแล้วก็ใส่แมสปิดปากตัวเองค่ะคือหลายๆคนในประเทศไทยเนี่ยกลัวไงอายกลัวเขารู้ว่าป่วยหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ยอมใส่แมสแล้วก็ไอในที่สาธารณะมันเป็นการแบบกระจายเชื้อโรคค่ะโอเคนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ